ยินดีต้อนรับเข้าสู่หลอนไดอารี่สนับสนุนพวกเราหลอนไดอารี่ได้โดยตรงโดยการกดปุ่มซุปเปอร์แตงค์ด้านล่างของคลิปนี้ได้เลยนะครับเมื่อถึงยามเย็นที่แสงตะวันใกล้ลับขอบฟ้าชาวบ้านที่เข้ามาหาของป่าก็ได้ทยอยกันกลับหมู่บ้านเว้นแต่เพนหญิงสาววัยแรกรุ่น ที่เดินลึกเข้ามาหมายจะเก็บเห็ดไปแกงให้ยายของตนกินในขณะที่เพนกำลังตั้งหน้าตั้งตาเก็บอยู่นานเธอก็ได้ชะงักเมื่อเหลือบไปเห็นอุโบสถหลังเก่าที่ตั้งอยู่กลางป่าเพนรู้ได้ทันทีว่ามันคืออุโบสถที่ถูกเล่าขานต่อกันมาว่าเป็นที่จัดเก็บสิ่งอัปมงคลและวิญญาณร้ายที่ถูกเก็บซ่อนไว้ภายในมานานนับร้อยปี แต่ด้วยความที่อยากรู้อยากเห็นทำให้เพนเดินมาหยุดอยู่ที่หน้าอุโบสถโบราณที่ถูกรากของต้นโพใหญ่ช้อนชัยปกคลุมไปทั่วอย่างน่าขนลุกหญิงสาวค่อยๆเอื้อมมือไปแตะบานประตูไม้ที่มีผ้ายันผืนเก่าติดอยู่ประตูค่อยๆแง้มเปิดออกอย่างประหลาดราวกับกำลังเชื้อเชิญทำให้เพนตกใจอยู่ไม่น้อยก่อนจะตัดสินใจก้าวเท้าเข้าไปเธอกวาดสายตามองรอบๆท่ามกลางความมืดแสงตะวันที่เล็ดลอดเข้ามาผ่านรอยร้าวแม้จะริบหรี่แต่ก็พอให้หญิงสาวมองเห็นเศษซากพระพุทธรูปเสียนหักและหุ่นหน้าตาประหลาดวางเรียงรายอยู่บนพื้นราวกับมันกำลังจ้องมองเธอในทุกย่างก้าวจนเมื่อเพนเดินมาหยุดอยู่หน้ารูปปั้นโบราณตัวหนึ่งรูปร่างคล้ายหญิงสาวยืนอยู่บนแท่นหินเธอจ้องมองมันราวกับต้องมนต์สะกดก่อนจะหยิบรูปปั้นนั้นขึ้นมาแล้วบิดหัวมันจนแตกคามืออย่างไม่รู้ตัวทันใดนั้นดวงจิตของปีศาจร้ายที่ถูกสะกดไว้นับร้อยปีก็ได้พวยพุ่งออกมาเป็นกลุ่มควันสีแดงพร้อมกับเสียงหัวเราะแหบพร่าชวนขนลุกก่อนที่มันจะพุ่งเข้าสิงสู่ร่างของเพนโดยที่เธอไม่ทันตั้งตัวคืนนั้นเพนที่นอนกระสับกระส่ายเหงื่อแตกพลากร้อนรุ่มไปทั้งร่างเธอจับที่รอบคอของตัวเองอย่างทุรนทุรายด้วยความเจ็บปวดราวกับเนื้อหนังจะฉีกออกจากกันเสียให้ได้ทันใดนั้นหัวของหญิงสาวก็ได้ลอยหลุดออกจากร่างพร้อมกับพวงไส้ที่เปล่งแสงสีแดงวูบวาบกลายเป็นปีศาจร้ายลอยออกทางหน้าต่างหายไปในความมืดในขณะเดียวกันท่ามกลางความเงียบสงัดไอยอดคนในหมู่บ้านได้ลงมาผูกเปลนอนไม่ห่างจากคอกควายนักเพราะควายของตนนั้นท้องแก่ใกล้คลอดเต็มทีเสียงที่แผดร้องทำให้ไอยอดสะดุ้งตื่นมันรีบหันไปคว้ามีดขึ้นมาเพราะคิดว่าต้องเป็นโจรที่มาขโมยควายเป็นแน่แต่พอชะโงกหน้าไปมองไอยอดก็เห็นควายของตนนอนแน่นิ่งอยู่ที่พื้นพร้อมกับแสงสีแดงวูบวาบยอดตัดสินใจค่อยๆเดินอ้อมไปอย่างเงียบเชียบเพื่อดูให้แน่ใจว่ามันคืออะไรพร้อมกับกำมีดในมือแน่นทันทีที่มาถึง
ไอยอดก็ถึงกับอ้าปากค้างตัวแข็งทื่อเมื่อเห็นสิ่งที่อยู่ตรงหน้าพี่มีแค่หัวกับไส้กำลังกัดกินเครื่องในควายของตนอย่างอร่อยก่อนที่มันจะหันควับมาจนไอยอดร้องลั่นล้มหงายหลังลงด้วยความกลัวเมื่อผีร้ายถูกเห็นเข้ามันจึงรีบลอยหายลับไปในทันทีรุ่งเช้าข่าวที่ไอยอดเจอผีเมื่อคืนก็ทำให้ชาวบ้านต่างตกอกตกใจและได้พากันมาหาพ่อหมอสิงคำผู้มีวิชาอาคมเพื่อหาลือกับสิ่งที่เกิดขึ้นผีลากไส้มันกินเครื่องในควายข้าจนหมดเกลี้ยงดีนะที่มันไม่กินข้าเข้าไปด้วยเอ็งแน่ใจหรือไอยอดข้าไม่ยักเชื่อคนขี้เมาอย่างเอ็งเลยแน่ใจสิวะไม่เชื่อเอ็งก็ไปดูซากควายที่บ้านข้าได้เลยไอ้จันพวกมึงไม่ต้องเถียงกันอีผีลากไส้ตัวนี้มันคือกระสือไม่ผิดแน่หมอสิงคำบอกเสียงเข้มก่อนจะหยิบอะไรบางอย่างออกมาวางตรงหน้าของทุกคนและได้บอกกับพวกชาวบ้านว่าก่อนหน้านี้แกรับรู้ได้ถึงจิตชั่วร้ายจึงรีบมุ่งหน้าไปที่อุโบสถก่อนจะพบเข้ากับรูปปั้นที่เคยสะกดวิญญาณร้ายเอาไว้ได้กลายมาอยู่ในสภาพนี้แล้วกระสือมันเลือกสิงเฉพาะผู้หญิงในบรรดาพวกมึงจะต้องมีใครถูกมันสิงอยู่เป็นแน่แบบนี้จะให้พวกข้าทำยังไงดีล่ะอีกระสือตัวนี้มันฤทธิ์เยอะนักจะกำราบให้สิ้นซากคงไม่ได้แต่พวกมึงไม่ต้องห่วงกูพอมีวิธีสะกดมันเมื่อได้ยินอย่างนั้นพวกชาวบ้านก็โล่งใจก่อนหมอสิงคำจะบอกให้ผู้ชายทุกคนจับตาดูผู้หญิงในหมู่บ้านให้ดีซึ่งในระหว่างนี้แกจะเตรียมทำพิธีเพื่อสะกดวิญญาณของมันเพนเอ้ยเสียงของยายทำให้เพนสะดุ้งตื่นเธอมองไปรอบตัวก็เห็นว่าต้นนานนอนอยู่บนบ้านหญิงสาวแต่ไปที่คอของตัวเองพลางนึกถึงเหตุการณ์เมื่อคืนว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ซึ่งเธอก็จำได้เพียงภาพเรือนรางราวกับว่าฝันไปเอ็งเป็นอะไรนางเพนตะวันจะแยงตาอยู่แล้วทำไมยังไม่ตื่นฉันรู้สึกไม่ค่อยสบายเนื้อสบายตัวเท่าไหร่จ้ะยายถ้างั้นเอ็งก็ออกมากินข้าวกินปลาเสียหน่อยจะได้มีแรงยายมองหลานสาวที่มีสีหน้าแปลกไปด้วยความเป็นห่วงซึ่งวันนั้นเพนกินข้าวได้เพียงไม่กี่คำก็อ้วกออกมาอย่างทรมานก่อนที่เธอจะขอตัวกลับเข้าไปนอนในห้องโดยไม่สนใจยายที่ร้องตามด้วยความเป็นห่วงยายได้สังเกตเห็นเศษเนื้อดิบและพวงไส้สดๆในกองอ้วกของเพนที่ส่งกลิ่นเหม็นคาวคละคลุ้งจนแกเริ่มใจคอไม่ดีเมื่อถึงช่วงกลางดึกอันเงียบสงัดเพนที่เริ่มอยู่ไม่สู่และรู้สึกหิวกระหายอย่างประหลาดเธอได้วิ่งลงจากบ้านมาที่ตุ่มใส่น้ำก่อนจะตักน้ำขึ้นมากินซึ่งมันก็ไม่ได้ช่วยดับความหิวเลยแม้แต่น้อยในขณะที่ไม่ทันระวังตัวได้มีมือปริศนาโผล่มาจากด้านหลังปิดปากเพนที่พยายามส่งเสียงร้องก่อนที่เธอจะถูกฉุดกระชากเข้าไปในป่าหญิงสาวพยายามดิ้นสุดชีวิต
แต่ก็ไม่อาจสู้แรงของชายชะกันที่ล็อกแขนเธอไว้ได้ ก่อนที่เธอจะเห็นใครบางคนเดินออกมาจากความมืดซึ่งก็คือไอ้จัน นี่พวกเองจะทำอะไรข้า เอ็งไม่ได้ข่าวเรื่องกระสือหรือนางเพ้นพ่อหมอให้ผู้ชายทุกคนคอยจับตาดูผู้หญิงในหมู่บ้านไว้พวกข้าก็เลยเลือกมาดูเอ็งนี่ไงนางเพ้น ปล่อยข้านะ ไอ้จันที่หมายจะเอาเพนเป็นเมียได้เข้ามาลวนลามเธอโดยมีไอ้ผายืนล็อกแขนของเพนเอาไว้ไม่ให้ดิ้นหนีไปไหนได้หญิงสาวกรีดร้องออกมาสุดเสียงทันใดนั้นได้เกิดลมกันโชกแรงอย่างประหลาดเมฆดำหนาครึมเคลื่อนมาบนบังแสงจันทร์อย่างวิปริตทำให้ไอ้จันรีบผละออกมาเกิดอะไรขึ้นวะไอ้จันหันมามองเพนที่ส่งเสียงหัวเราะหน้าขนลุกก่อนที่เธอจะกรีดร้องออกมาพร้อมกับหัวและห่วงไส้ที่หลุดลอยออกมาจากรากระสือสาวจ้องไอ้จันตาเขม่งพร้อมแยกเขี้ยวแหลมคมผิดมนุษย์ก่อนที่ผีร้ายจะโฉบลงมาอย่างรวดเร็วกัดเข้าที่คอของไอ้จันจนมันร้องลั่นไอ้ผาที่หวาดกลัวจนตัวสั่นจึงรีบวิ่งหนีเตลิดไปอย่างไม่คิดชีวิตด่านหมอสิงคำได้เกณฑ์พวกชาวบ้านมาทันทีเมื่อรับรู้ได้ถึงความวิปริตที่เกิดขึ้นก่อนที่พวกเขาจะเห็นยายที่เดินมาขอความช่วยเหลือและบอกว่าหลานสาวของตนได้หายตัวไปแต่ในระหว่างนั้นไอ้ผาก็วิ่งหน้าตั้งเข้ามาพร้อมกับร้องโวยวายว่าอีเพนเป็นกระสือและมันได้ฆ่าไอ้จันไปแล้วเมื่อทุกคนได้ยินดังนั้นก็พากันตกใจโดยเฉพาะยายก่อนที่หมอสิงคำจะให้ไอ้ผานำทางและรีบรุดหน้าไปยังที่เกิดเหตุทันทีเมื่อมาถึงชาวบ้านต่างก็ต้องตกใจเมื่อเห็นสภาพศพของไอ้จันที่นอนจมกองเลือดโดยมีแผลชะกันอยู่ที่คอซึ่งข้างกันนั้นก็มีร่างไร้หัวของเพนนอนอยู่หมอสิงคำได้สังเกตเห็นแสงไฟวูบว่าลอยแวบไปแวบมาอยู่ในป่ามันอยู่แถวนี้พวกมึงระวังตัวให้ดีพวกชาวบ้านกวาดสายตามองไปรอบๆอย่างระแวดระวังทันใดนั้นกระสือสาวก็ได้พุ่งออกมาจากความมืดจนทุกคนพากันแตกตื่นเมื่อตั้งสติได้ชาวบ้านก็พากันรุมโยนไม้ปลายแหลมใส่ผีร้ายแต่มันก็ลอยโฉบหลบไปมาได้อย่างรวดเร็วแน่จริงมึงก็เข้ามาสิวะมันแยกเขี้ยวพร้อมกับจ้องเขม็งมาที่หมอสิงคำอย่างไม่เกรงกลัวก่อนจะโฉบลงมาหวังจะทำร้ายแต่แกก็สามารถหลบได้ทันท่วงทีหมอสิงคำหยิบมีดอาคมออกมาตั้งท่าทันทีที่กระสือสาวโฉบลงมาอีกครั้งพ่อหมอก็ใช้มีดอาคมแทงสวนปักไปที่กลางหัวใจของมันจนผีร้ายร้องลั่นร่วงหล่นลงสู่พื้นไม่รอช้าหมอสิงคำได้ล้วงหยิบรูปปั้นที่แกทำขึ้นมาแล้วรีบบริกรรมคาถาเพื่อสะกดวิญญาณของมันกระสือสาวที่ไม่อาจหนีไปไหนได้
กรีดร้องออกมาอย่างสุดเสียงก่อนที่ดวงจิตของมันจะเผยพุ่งเข้ามาในหุ่นและถูกสะกดไว้ได้ในที่สุดหมอสิงคำจ้องมองดวงจิตสีขาวของเพนที่ค่อยๆลอยกลับเข้าสู่ราก่อนที่หัวของเธอจะปรากฏขึ้นมาบนร่างกายที่นอนอยู่เมื่อเรื่องราวทุกอย่างจบลงเพนที่ฟื้นคืนกลับมาก็ได้เล่าเรื่องทุกอย่างให้ทุกคนฟังว่าเธอเป็นคนเข้าไปในอุโบสถแห่งนั้นและปลดปล่อยดวงวิญญาณร้ายออกมาด้วยความไม่ตั้งใจซึ่งเธอจำเรื่องราวตอนที่กลายร่างเป็นกระสือไม่ได้เลยแม้แต่น้อยชาวบ้านต่างสงสัยกันว่าทำไมเพนถึงยังมีชีวิตอยู่หมอสิงคำจึงบอกว่ามีดอาคมของแกจะทิ่มแทงแค่วิญญาณที่ชั่วช้าซึ่งดวงจิตของเพนที่หลอมรวมอยู่ในนั้นจะไม่ได้รับผลใดๆทำให้ดวงจิตของเธอสามารถกลับเข้าร่างของตนได้ซึ่งหลังจากวันนั้นหมอสิงคำก็ได้นำรูปปั้นที่สะกดวิญญาณของกระสือมาเก็บไว้ยังอุโบสถดังเดิมโดยที่แกนั้นทำได้เพียงซ่อนเร้นสิ่งชั่วร้ายที่อยู่ภายในและปิดตายที่นี่ไม่ให้ใครได้ย่างกลายเข้ามายังสถานที่แห่งนี้อีกก็จบไปแล้วนะครับกับเรื่องกระสือร้อยปีหวังว่าจะชอบกันนะครับใครที่มีเรื่องราวที่น่าสนใจที่อยากให้ทีมงานนำมาทำเป็นแอนิเมชันก็สามารถส่งเข้ามาที่แฟนเพจหลอนไดอารี่ได้เลยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามหลอนไดอารี่ทางช่องทาง Facebook และ YouTube เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆอีกมากมายและเป็นกำลังใจให้ทีมงานทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ